นี้ลมหนาวมาเร็วจังอย่ามัวได้ปะนี่มันหน้าร้อนแต่มันเย็นนะยังจะเถียงอีกเย็นสบายสุดๆทุกองศาด้วยแอร์ไฮเออร์เย็นจังเท่จริงเนี่ยแอร์ไฮเออร์นวัตกรรมความเย็นสุดทึ่งจากไฮเออร์